가운데에 서주시면 되겠습니다. 이렇게 저희 사진 먼저 하시겠습니다. 여기 메인 카페 팀. 되겠습니다. 예. 오케이, 카메라 먼저 하겠습니다. 오케이, 1, 2, 3. 오케이, one more please. 1, 2, 3. Nice. 오케이. 저희 바로 인터뷰 시작하겠습니다. 네. 사와디카 박보검카. 안녕하세요. 반갑습니다. ครั้งนี้ได้เจอทุกคนนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีนะครับอยากให้พระกรพูดสวัสดีปีใหม่กับแฟน 이제 2026년 된 이후로 태국 방문 이번이 처음이신데 태국 팬분들에게 태국어로 새 인사 부탁드리겠습니다. 네, 2025년에 비위주를 통해서 태국에 방문했는데요. 올해 저의 첫 이륙 태국에서 여러분들을 만나뵙게 돼서 너무 반갑고 설레는 마음입니다. 태국 팬분들께서 또 반갑게 환영해 주시고 맞아 주셔서 진심으로 감사드리고요. 새해 복 많이 받으십시오. ก็ปีที่แล้วนะครับ 2025 ผมมีโอกาสได้มาประเทศไทยได้มาเจอกับแฟนๆชาวไทยผ่านแฟนมิตติ้งที่ชื่อว่า Be With You โอกาสในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในปี 2026 ที่ผมได้มาแลนดิ้งที่ประเทศไทยรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้เจอแฟนๆชาวไทยทุกคนในครั้งนี้มากๆเลยครับ ๆอยากให้คุณพระกรนะครับพูดถึงความรู้สึกค่ะหลังจากได้รับคัดเลือกนะครับเป็นผู้การท่องเที่ยวเกาหลีค่ะ 이번 한국 관광 홍보 대사로 선정되신 소감이 어떠신지 궁금합니다. 네, 이렇게 한국 관광 홍보 대사로서 태국에 처음 방문하게 돼서 너무 기쁘고 감사한 마음이고요. 한국을 알릴 수 있고 소개할 수 있는 자리가 주어져서 또 그런 홍보 대사로서 역할을 할 수 있게 되어서 영광스러운 마음입니다. ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาประเทศไทยในฐานะทูตการท่องเที่ยวเกาหลีผมรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้มาแนะนำแล้วก็ได้มาเผยแพร่ประเทศเกาหลีให้ชาวไทยได้รับทราบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ การกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วก็มีความพิเศษต่างจากครั้งก่อนๆบ้างไหมคะ 또 이번에 태국을 다시 방문해 주셨는데 소감이 어떠신지 그리고 이전 방문과 다른 점이 있으신지 궁금합니다. 태국은 늘 올 때마다 설레는데요. 많은 태국 친구분들께서 따뜻하게 맞아주시고 또 태국 친구분들의 뜨거운 열정, 에너지, 긍정, 따뜻한 미소 덕분에 제가 힘을 얻고 갑니다. รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยได้มาเจอเพื่อนๆชาวไทยอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบ energy หรือว่าความรักหรือว่าแบบพลังบวกที่ทุกคนมอบให้เนี่ยผมรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ อยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างให้กับแฟนๆชาวไทยที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลี 지금 ค่ะ 한국 여행을 계획하고 있는 태국 팬분들에게 한국의 여행지를 추천해 주셔야 된다면 어디를 추천해 주고 싶으세요? 저는 개인적으로 대한민국을 대표하는 고궁이 몰려 있는 종로를 추천하고 싶은데요. 한국에 한 번쯤 오시면 종로에 방문하셔서 대한민국의 역사를 또 다 같이 느끼고 향유할 수 있으면 좋겠습니다. ผมอยากแนะนำสถานที่ที่เหมือนเป็นแบบเป็นศูนย์รวมของประเทศเกาหลีที่ชื่อว่าย่านจงโลนะครับย่านนี้มันมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีเชิงประวัติศาสตร์ด้วยอยากให้ทุกคนได้มามีประสบการณ์ได้มาเจอที่นี่ด้วยครับ คุณพระกรเองอยากฝากข้อความอะไรถึงแฟนๆชาวไทยที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวเกาหลีไหมคะ 지금 한국 여행을 계획하고 계시는 태국 팬분들에게 한국 관광에 대해서 할 말씀이 있으시면 부탁드리겠습니다. 한국에서는 의무적인 팁 문화가 없어요. 그래서 한국에서 식당이나 어떤 가게를 방문했을 때에 거기서 주어지시는 많은 마음들은 따뜻한 인심이라고 생각해요. 그래서 그런 부분에 있어서 망설이시거나 주저하지 마시고 원하시는 것 있으면 언제든지 또 말씀하시면 대표님이나 사장님, 점원분들께서 또 친절하고 따뜻하게 맞아주실 거라고 생각합니다. ผมอยากจะบอกว่าจริงๆที่ประเทศเกาหลีนะครับเราไม่ได้มีวัฒนธรรมการให้ทิปที่เป็นสิ่งที่แบบต้องทำก็คือเวลาที่ทุกคนไปร้านอาหารหรือว่าไปแบบท่องเที่ยวอะไรสถานที่ท่องเที่ยวที่เกาหลีเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็แบบรับบริการได้อย่างเต็มที่ได้อย่างอุ่นใจเลย ไม่ว่าจะต้องการอะไรอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถขอจากแบบเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของร้านอาหารตรงนั้นได้อย่างเต็มที่เลยครับ 그래서 감사의 마음을 표현하고 싶으실 때는 고맙습니다. 다음에 또 올게요. 라는 이 한국어 표현을 기억하고 가신다면 좋을 것 같습니다. ถ้ารู้สึกว่าอยากจะแสดงความขอบคุณให้กับเจ้าของร้านหรือว่าที่พนักงานทุกคนสามารถพูดเป็นภาษาเกาหลีได้ว่าผมมักซินดิดาโตโอเกโยที่แปลว่าขอบคุณนะครับเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาอีกได้ครับ
คิดว่าอะไรในตัวของคุณพักโบกอมและงานแสดงของคุณพักโบกอมที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลกรู้สึกเชื่อมโยงและอยากทำความรู้จักวัฒนธรรมเกาหลีมากขึ้นค่ะ 배우님께서 배우로서 다양한 활동과 다양한 작품을 만드셨는데 그 활동들과 작품들의 어느 부분이 한국을 전 세계랑 연결시키고 어떤 한국 문화의 호기심을 불러일으킨다고 생각하시는지. 개인적으로는 한국에서의 영화, 드라마 속 이야기의 소재들은 우리 주변에서의 쉽게 만나볼 수 있는 이 일상 이야기들을 담았다고 생각해요. 그래서 그 진정성이 담긴 이야기를 통해서 전 세계 관객분들이 같이 공감하고 우리들의 마음들, 한국적인 이야기들을 이해하실 수 있지 않나 생각합니다. ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ของเกาหลีนะครับทุกอย่างที่อยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นมันจะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในรอบตัวชีวิตประจำวันของคนเกาหลีจริงๆผมเลยคิดว่าความจริงใจแล้วก็ความแบบใส่ซื่อตรงตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกรู้สึกว่าเห็นด้วยแล้วก็รีเลทกับเรื่องราวเหล่านี้ก็เลยให้ความสนใจแล้วก็เชื่อมประเทศเกาหลีกับทั่วโลกได้ คุณพักโบกอมคิดว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้ากับการท่องเที่ยวเกาหลีได้ดีเป็นพิเศษเลย 태국 분들이 한국 여행 가실 때마다 한국이랑 너무 잘 만든다고 이렇게 말씀을 많이 해주시는데 태국 분들이 한국이랑 잘 만든다고 느껴지시는 이유가 무엇인지 생각하세요? 아무래도 또 맛있는 음식도 있고 태국 분들과 한국 분들의 일상의 소중함을 알고 그 속에서 보내는 시간이 조금 같지 않나. 그래서 많은 분들이 또 좋아해 주시지 않나라고 생각합니다. ผมคิดว่าอันดับแรกน่าจะเป็นอาหารที่อร่อยของประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็คิดว่าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเกาหลีเนี่ยทุกคนจะรู้สึกได้ถึงความสำคัญแล้วก็ความล้ำค่าของชีวิตประจำวัน ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่ชาวไทยทุกๆท่านเวลาไปเที่ยวประเทศเกาหลีเราก็จะสามารถรู้สึกถึงความรู้สึกตรงนั้นได้ 그리고 또 하나 또 태국 분들과 한국 분들의 공통점이라고 할 수 있는 건 따뜻한 마음, 인심, 미소인 것 같습니다. แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ชาวเกาหลีแล้วก็ชาวไทยมีร่วมกันน่าจะเป็นความอบอุ่นแล้วก็แบบรอยยิ้มที่มีให้กันนะครับ ธรรมชาติของเกาหลีควรไปช่วงไหนหรือที่ไหน เพื่อเติมออกซิเจนให้กับปอดของเราค่ะ 만약에 한국의 자연을 조금 즐기고 힐링을 하고 싶으신 분들에게 한국의 어느 시기나 어느 장소에 가는 게 좋을까요? 대한민국은 사계절이 뚜렷하고 아름다운 나라라서 언제든 방문하시면 한국의 끝없는 매력과 아름다움을 느끼실 수 있다고 생각하는데요. 개인적으로는 예쁜 꽃이 피는 봄이나 또 단풍나무나 은행나무를 볼 수 있는 가을에 방문하시면 더할 나위 없이 행복한 시간을 보낼 수 있지 않을까 생각합니다. ผมคิดว่าด้วยความที่ประเทศเกาหลีนะครับมี4ฤดูที่แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนเลยทำให้มีเสน่ห์ที่แบบล้นแบบมีแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลย แต่ว่าถ้าไปในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่มีดอกไม้บานหรือว่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขได้ครับ 그 시기에 추천하고 싶은 여행지는 한양 도성 성곽길이라는 곳이 있는데요. 그 곳에 방문하면 한국의 역사적인 곳들을 한눈에 볼 수 있는 아름다운 자연과 역사 보존을 아마 눈으로 다 담으실 수 있지 않을까 생각해요. ถ้าทุกคนไปที่ประเทศเกาหลีในช่วงฤดูเหล่านั้นนะครับมันจะมีสถานที่ที่ชื่อว่าฮันยังโพซองซึ่งคิดว่ามันจะเป็นสถานที่ที่มีทั้งเป็นความธรรมชาติ แล้วก็มีความเป็นประวัติศาสตร์อยู่ในของประเทศเกาหลีอยู่ในนั้นคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถสนุกกับสถานที่ตรงนั้นได้ครับ อยากให้คุณพักโบกอมค่ะพูดถึงความประทับใจในแฟนมิทติ้งที่จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่ไทยนะคะ และปีนี้ค่ะจะมีอีกไหมคะ 그리고 작년에 또 태국에서 팬미팅을 이게 진행하셨는데 그거에 대한 소감이 어떠신지와 올해도 그런 팬미팅을 우리가 기대할 수 있는지 한 말씀 부탁드립니다. 네, 작년에 Be With You라는 테마로 태국에서 팬분들과 만날 수 있는 시간이 주어졌었는데요. 그날 발걸음해 주시고 시간 내어 주신 태국 평생 친구분들께 진심으로 감사드리고요. 덕분에 행복하고 즐거운 여행이었습니다. 올해는 또 새로운 작품, 새로운 역할을 보여드리고 싶어서 달리려고 해요. 열심히 작품 활동을 하려고 하는데 팬분들과 만날 수 있는 기회가 주어진다고 하면 또 태국에서 여러분들께 소식 전해드릴 수 있도록 준비해 보도록 하겠습니다.
ก็ปีที่แล้วนะครับผมมีโอกาสได้มาประเทศไทยกับงานแฟนมิตติ้งที่ชื่อว่า Be With You นะครับผมอยากจะอันดับแรกจะรู้สึกขอบคุณทุกคนที่สละเวลาแล้วก็แบบมาหาผมที่งานแฟนมิตติ้งในวันนั้นพอทุกคนมาหาผมเลยมีช่วงเวลาที่มีความสุขได้ ส่วนปีนี้ผมก็จะตั้งใจทำผลงานตั้งใจถ่ายทำให้เยอะๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะส่งข่าวดีนะให้กับทุกคนในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ถ้าอยากเที่ยวแบบฉบับคนเกาหลีพื้นถิ่นภูพักโบกอมมีสถานที่แนะนำเลยครับขอสัก3ที่ครับ 만약에 현지인처럼 한국을 즐기고 싶으시면 여행지 3곳을 추천해 주실 수 있을까요? 저는 처음에 한강을 추천하고 싶고요. อันดับแรกสถานที่แรกก็คือฮันกังนะครับแม่น้ำฮัน 그리고 아까 말씀드렸던 것처럼 종로를 추천하고 싶고요. แล้วก็ย่านที่พูดไปเมื่อกี้ชื่อย่านจงโรนะครับ 그리고 나중에 또 시간이 되신다면 남산도 추천해서 한국의 또 서울의 도심을 다 구경할 수 있는 시간이 되었으면 좋겠네요. แล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากให้ทุกคนไปที่นำซานเพื่อไปดูวิวทิวทัศน์ของเมืองโซลได้อย่างเต็มตาเลยครับ ถ้าเกิดไปเกาหลีและอยากจะซื้อของฝากเพื่อนแต่ว่าคิดไม่ออกค่ะอยากให้คุณพักโบกอมเองมาช่วยแนะนำ3ที่ 가서 태국 친구한테 선물을 해주고 싶은데 생각이 안 난다 하면 아, 이거 샀으면은 무조건 후회 없을 거다 하는 추천해 주실 게 있을까요? 음식이 있는데요. 김자반 그리고 홍삼 그리고 선물은 윷놀이를 추천하고 싶습니다. ผมคิดออกเป็นอาหารที่เป็นของกิน2อย่างนะครับแล้วก็คือคิมจาบันมันจะเป็นเหมือนขนมสาหร่าย ส่วนอีกอันนึงก็คือฮงชามหรือว่าเป็นโสมแดง ส่วนของเล่นเนี่ยมันจะเป็นของเล่นที่ชื่อว่ายุนโนดีที่เป็นไม้กระดาษโยนครับ 김자반은 밥이랑 먹어도 맛있고 태국 평생 친구분들이 식사하실 때 같이 곁들여서 드시기에도 좋은 음식이기도 하고요. อันดับแรกตัวคิมจาบันที่เป็นสาหร่ายครับคิดว่าถ้าทุกคนซื้อมาทานกับข้าวเนี่ยก็จะอร่อยหรือว่าแบ่งกันทานร่วมกับเพื่อนก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะ 홍삼은 여러분의 건강을 책임질 수 있고 또 면역력도 더 좋게 만들어주는 음식이라서 그 음식도 추천하고 싶고요. ส่วนโสมแดงก็ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหมือนดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพแล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับทุกคนได้ก็เลยแนะนำไปครับ 윷놀이는 한국 전통 놀이거든요. 가족 또는 친구들끼리 모였을 때 다 같이 재미나게 해볼 수 있는 놀이라서 윷놀이를 추천하고 싶습니다. ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นของเล่นที่ชื่อว่ายูโนดีนะครับมันเป็นของเล่นพื้นบ้านเกาหลีที่เล่นกันกับครอบครัวคิดว่าทุกคนน่าจะได้เอามาใช้เล่นกับครอบครัวกับเพื่อนๆได้ก็เลยแนะนำให้ครับ แต่ถ้าเป็นแฟนชาวไทยค่ะอยากจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาหลี ต้องเลือก1เมนูเท่านั้นค่ะสำหรับการไปแล้วไม่ควรพลาดเมนูอะไรดีคะ 만약에 우리 태국 친구를 한국으로 데려가는데 한국 음식 한 개만 준비를 해줘야 된다면 어떤 음식을 Only one? 와, 한국에도 맛있는 음식이 정말 많은데 한 가지를 꼭 추천하고 싶다면 저는 갈비탕을 추천하고 싶습니다. จริงๆประเทศเกาหลีมีอาหารที่อร่อยหลายอย่างมากเลยครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออาหารที่ชื่อว่าไทบิพันที่เป็นซุปซี่โครงหมู 뽀얀 국물에 소고기가 들어간 탕이거든요. 아마 태국 분들께서도 좋아하실 거라 생각해요. มันจะเป็นซุปสีขาวๆที่เหมือนมันจะมีเนื้อวัวอยู่ในนั้นคิดว่าชาวไทยหลายๆท่านน่าจะชอบครับ ขอบคุณมากค่ะ 감사합니다. 코쿤카 감사합니다. 마지막으로 태국어 인사도 다시 한번 부탁드릴게요. 네, 오늘 많은 기자님들 또 많은 언론사에서 또 팬분들께서 이 자리에 와주셔서 진심으로 감사드리고요. 한국 관광 홍보대사로서 여러분께 인사드릴 수 있어서 너무나도 감사한 시간이었습니다. 언제든 시간이 되신다면 한국에 놀러 오셔서 끝없는 한국의 매력을 마음껏 누리시고 즐기시면 좋겠습니다. 모두 건강하시고 행복한 2026년 보내시길 바라겠습니다. 모두 축복합니다. 감사합니다. ขอบคุณทุกคนที่มาหาผมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อแล้วก็แฟนคลับทุกท่านเลย ในฐานะที่เป็นผู้การท่องเที่ยวเกาหลีรู้สึกดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาที่ประเทศไทยในวันนี้แต่อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปสัมผัสกับเสน่ห์ที่ไม่รู้จบของเกาหลีกันนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพในปี 2026 ด้วยนะครับ 코쿤카 감사합니다. 네, 감사합니다.